คลิปที่เราพูดถึงพรสตรัคเจอร์หรือว่าโครงสร้างพรไปนะครับคลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องพรเบรกกันครับพรเบรกเนี่ยพูดง่ายๆคือมันเป็นการดันพรที่ทำให้สตรัคเจอร์ของ2ฝั่งเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดแบบย้อนกลับไม่ได้นะครับซึ่งถ้าเราเบรกถูกเวลาเนี่ยเราจะได้เปรียบมากแต่ถ้าเบรกผิดเวลาเนี่ยเราจะซวยเองนะครับก่อนจะเริ่มเนื้อหาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับเรามาดูตัวอย่างนี้กันนะครับตัวอย่างนี้เป็นตาขาวเดินทุกคนว่าฝ่ายขาวเนี่ยควรเดินอะไรครับในมุมนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์กันเนี่ยจะเห็นว่าคิงขาวเนี่ยไม่สามารถออกจากแดนตัวเองไปฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยมีพรปิดอยู่นะครับทำให้คิงขาวเนี่ยไม่สามารถไหลเข้าไปได้เลยซึ่งเอ็นเกมแบบนี้เราควรจะแอคทีฟคิงให้ได้มากที่สุดนะครับแต่จะเห็นว่าตำแหน่งเนี้ยโพซิชันมันค่อนข้างปิดนะครับทำให้ขาวเนี่ยต้องนึกถึงพรเบรกขึ้นพรเบรกเนี่ยคือการดันพรขึ้นไปชนพรฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งมูฟนั้นจะต้องเป็นมูฟที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องคิดว่าจะทำยังไงกับแอคชั่นนั้นอย่างเช่นเคสเนี้ยเบสมูฟของขาวคือดันพรขึ้นไปที่ E4 นะครับเพื่อที่จะโจมตีพร D5 เพราะจะเห็นว่าถ้าไม่เดินมูฟเนี้ยขาวจะเดินอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับเพราะโพซิชันเนี่ยมันล็อกไว้การเดินพรขึ้นไปที่ E4 เนี่ยเป็นการท้าทายฝั่งดำอย่างมากนะครับฝ่ายดำเนี่ยเขาต้องคิดนะครับว่าเขาจะทำยังไงกับพรตัวนี้ซึ่งสถานการณ์เนี้ยเขามี2ทางเลือกนะครับทางแรกคือกินพรเข้ามาเลยกับทางที่2เนี่ยปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับเช่นสมมติว่าดำเดินคิงนะครับขาวก็จะกินพรเข้าไปครับทำให้คิงเนี่ยสามารถไหลเข้าไปได้และสุดท้ายเนี่ยดำก็จะแพ้นะครับหรือช้อยหนึ่งคือดำกินเข้ามาเลยนะครับซึ่งถ้ากินเข้ามาเนี่ยคิงกินกลับนะครับทำให้คิงขาวเนี่ยแอคทีฟมากกว่าเพราะจะไล่พรตรงนี้แล้วก็ชนะซึ่งจะเห็นว่าการที่ขาวชนะเนี่ยมันเกิดจากพรเบรกแค่ครั้งเดียวนะครับซึ่งก็คือ move E4 นี้นั่นเองจริงๆถ้าเราสังเกตฝั่งดำเนี่ยฝั่งดำก็มีไอเดียของพรเบรกเหมือนกันนะครับคือเขาต้องหลบคิง1ครั้งก่อนแล้วค่อยดันพรตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งมันใช้ถึง2 move แต่ว่าขาวเนี่ยมันเบรกได้ทันทีนะครับและตัวก็พร้อมกว่าทำให้เกมนี้ขาวชนะไปครับเรามาดูตัวอย่างนี้กันนะครับถ้าเรามาวิเคราะห์กันเนี่ยตานี้เป็นตาดำเดินนะครับจะเห็นว่าชิ้นของดำเนี่ยค่อนข้างอึดอัดเล็กน้อยนะครับเช่นบิชอป C8 เนี่ยออกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามีม้าบังอยู่ม้า B8 ก็โดดขึ้นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าจะโดนพรกินฟรีถ้าจะออกเนี่ยต้องออกทาง A6 แทนนะครับส่วนม้า D7 เนี่ยจริงๆก็พอจะโดดขึ้นไปที่ C5 ได้นะครับเพื่อที่จะขู่กินบิชอปต่อแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนบิชอปกินเข้ามาเหมือนกันซึ่งถ้าโดดขึ้นไปเนี่ยฝั่งขาวก็จะแค่บิชอปถอยลงไปนะครับแล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็เป็นมูฟที่ไม่แย่นะครับส่วนบิชอป G7 เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับรอเฝ้าพร E5 อยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี้ยดำต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะอึดอัดแล้วก็โดนขาวกดจนแพ้โพซิชันเนี้ยเซนเตอร์ค่อนข้างปิดนะครับเพราะมีพรเชนของดำและขาวมาชนกันซึ่งไอเดียหนึ่งที่ดำมักจะเล่นเนี่ยคือเขาจะพยายามเล่นแค่คิงไซด์นะครับก็คือสามเหลี่ยมซ้ายล่างเพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันถูกปิดไปแล้วนะครับทำให้บิชอปขาวของฝั่งขาวเนี่ยไม่สามารถเล็งคิงเข้ามาที่แนวนี้ได้นะครับเพราะมีพรบังอยู่ทีเนี้ยถ้ามาพิจารณาเรื่องพรเบรกหน่อยเราจะเบรกยังไงให้พีซของเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับถ้าเราดูสถานการณ์ตอนนี้ดำสามารถเบรกได้2อย่างนะครับเบรกอันแรกก็คือเดินพรไปที่ F5 นะครับกับเบรกที่2คือเดินพรขึ้นไปที่ C6 ซึ่ง2เบรกเนี้ยผมมองว่าดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าดีคนละแบบซึ่งถ้าเราจะทำตามแผนที่ตีคิงไซด์อย่างเดียวเนี่ยเราควรเบรกไปที่ F5 นะครับเพราะเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากตีฝั่งคิงไซด์การเดิน F5 เนี่ยทำให้ฝั่งขาวต้องคิดนะครับว่าจะทำยังไงกับพรตัวนี้ฝั่งขาวทำได้2อย่างนะครับอย่างแรกคือเขาเอาพรกินเข้ามาเลยครับซึ่งการเอาพรกินเข้ามาเนี่ยขาวก็จะเอาพรกินกลับนะครับทำให้พื้นที่4ช่องหน้าเนี้ยเป็นของฝั่งดำทั้งหมดมูฟต่อไปเนี่ยดำขู่ที่จะเดินพรขึ้นไปที่ E4 นะครับเพื่อฟอกเอาแมททีเรียลมันจะไม่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับแต่จะเห็นว่าเกมเนี่ยสตรัคเจอร์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่าบิชอป G7 เนี่ยจะมี potential ที่มันจะแอคทีฟมากขึ้นแล้วเพราะว่าพรที่ E4 มันหายไปแล้วนะครับฝั่งดำอาจจะมีไอเดียโถมทุกแมททีเรียลเนี่ยไปที่ฝั่งคิงไซด์ทั้งหมดนะครับส่วนช้อยที่2นะครับคือการที่ขาวเนี่ยไม่สนใจพร F5 นี้เลยเช่นสมมุติว่าขาวเดิน random move นะครับเช่นเดินควีนขึ้นมาที่ E2 อะไรเงี้ยดำก็สามารถดันพรขึ้นไปได้เลยนะครับเพื่อที่จะสร้างพรเชนพร้อมขู่กินบิชอปพร้อมกันซึ่งจะเห็นว่าเคสเนี้ยขาวมีทางเลือกเดียวนะครับคือถอยบิชอปไปและดำเนี่ยจะได้สเปซฝั่งคิงไซด์อย่างมากนะครับควีนก็พร้อมแอคทีฟม้าพร้อมโดดขึ้นไปเพื่อเปิดทางให้บิชอปนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพรเบรกที่ F5 ครั้งเดียวเนี่ยรูปเกมเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับการเบรกอีกอันนึงที่เป็นไปได้ก็คือดำเดิน C6 นะครับเพื่อโจมตีพรเชนซึ่งการเดิน C6 เนี่ยไอเดียของดำจะไม่ได้เล่นคิงไซด์เหมือน F5 แล้วนะครับเพราะถ้าหากพรขาวเขากินเข้ามาเนี่ยแนวนี้ของบิชอปเนี่ยจะสามารถโจมตีคิงได้นะครับแต่ข้อดีของ C6 เนี่ยคือมันจะทำให้เกมเนี่ยมันโอเพนหรือว่าเปิดมากขึ้นนะครับเช่นสมมติว่าพรกินกับสิ่งที่ดำได้เนี่ยอาจจะเป็นแถว B นะครับที่ไม่มีพรขวางและเรือเนี่ยอาจจะออกมาเล่นได้บิชอปก็ออกได้นะครับควีนก็ออกทางขวาได้เห็นไหมครับว่าพรเบรกทั้ง2แบบเนี่ยไม่ว่าแบบไหนมันทำให้เกมเนี่ยเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลยนะครับเรามาดูตัวอย่างนี้กันนะครับตานี้เป็นตาขาวเดินถ้าเป็นทุกคนจะเดินอะไรครับ
ลองอยู่วิดีโอคิดดูก็ได้นะครับมูฟเนี้ยถ้าโผล่มาในหัวเนี่ยอันแรกก็คือบิชอปกินมาได้ไหมใช่ไหมครับซึ่งเคสเนี้ยไม่ควรกินอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะถ้าบิชอปกินเข้าไปเนี่ยดำก็จะกินคืนได้นะครับซึ่งกินคืนได้3ทางก็คือม้ากินบิชอปกินหรือพรกินและไม่ว่าทางไหนเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ต่อฝ่ายขาวเลยนะครับกลับเป็นการช่วยดำเนี่ย develop piece ขึ้นมาใช้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเสียเวลานะครับเราจึงปล่อยบิชอปไว้แบบนี้ดีกว่าถ้าเรามาดูม้า D2 ม้า D2 ไม่สามารถโดดไปกลางกระดานได้นะครับเพราะว่าพรคุมพื้นที่อยู่ถ้าโดดเนี่ยคือต้องโดดไปที่ B3 หรือไม่ก็ขึ้นไปที่ F3 นะครับซึ่งโดด F3 ก็ไม่แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรชัดเจนมากนักถ้าเรามาดูบิชอป G2 บิชอป G2 นี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าดำเนี่ยมีพรเชนป้องกันไว้อย่างดีแถมเรือและควีนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพรบังไว้หมดไอ้เคสแบบนี้เราจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนสตรัคเจอร์ของเกมนะครับเพราะว่าพีซของเรามันเล่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองเรื่องพรเบรกนะครับในเคสนี้พรเบรกเกิดได้2แบบ1คือเดินพรขึ้นไปที่ C4 กับ2คือเดินพรขึ้นไปที่ E4 ซึ่ง2มุมนี้ผมว่าดีทั้งคู่นะครับจะขอสาธิต E4 แล้วกันสมมติเราเดิน E4 ขึ้นไปเนี่ยดำมีทางเลือกตอบโต้พรตัวนี้3แบบนะครับซึ่งม้าจะไม่กินเข้ามาแน่ๆนะครับแบบแรกของดำก็คือกินพรเข้ามาเลยนะครับถ้าดำกินพรเข้ามาเนี่ยขาวสามารถกินพรกลับได้นะครับแล้วจะเห็นว่าพื้นที่เล่นของม้าเนี่ยมากขึ้นแล้วนะครับม้าสามารถโดดขึ้นไปที่ C4 ได้ควีนสามารถออกทางขวาได้เรือสามารถออกมาที่ E1 เพื่อซับพอร์ตพร E4 ได้ไอเดียเขาอาจจะดันพรขึ้นไปอีกหลังจากที่เรือมาซับพอร์ตเพื่อให้บิชอปเนี่ยทำงานได้มากขึ้นเห็นไหมครับว่าเกมมันเปลี่ยนไปขนาดไหนหรือช้อยที่2ถ้าดำไม่กินเข้ามาเช่นดำดันสวนนะครับเหมือนเดิมนะครับม้าจะมีพื้นที่เล่นที่ C4 เรือออกมาซับพอร์ตเพื่อดันพรขึ้นนะครับหรือขาวเนี่ยอาจจะตัดสินใจเล่นคิงไซด์นะครับพุชพรขึ้นไปที่ F4 เพราะว่าแนวเนี้ยถูกปิดไว้โดยพร D4 นะครับซึ่งทำให้คิงเนี่ยปลอดภัยจากแนวบิชอปซึ่งถ้ามูฟต่อไปขาวดัน E5 ก็จะเป็นพรเชนที่สวยงามนะครับและบิชอป G2 เนี่ยจะได้ทำงานมากขึ้นหรือช้อยที่3ที่ดำทำได้นะครับก็คือปล่อยเลยนะครับไม่สนใจพรตัวนี้เช่นสมมุติว่าเขาเดเวลลอปม้าขึ้นมาที่ C5 นะครับทีนี้ขาวก็เลือกเล่นได้เลยนะครับซึ่งขาวเนี่ยอาจจะกินพรเข้าไปนะครับหรือขาวอาจจะดันพรขึ้นไปไล่ม้าก็ได้นะครับซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปแต่รูปเกมเนี่ยเปลี่ยนแน่ๆถูกไหมครับเช่นในเคสนี้ม้าอาจจะโดดกลับไปนะครับขาวแรกบิชอปขาวก็จะเอาเรือออกมาซับพอร์ตนะครับหรือไม่ก็อาจจะดันเพื่อสร้างพรเชนก็ได้นะครับแต่ก็จะมีวีคเนสที่แนวนี้นิดหน่อยม้า D2 อาจจะไปตั้งที่ F3 นะครับเพื่อที่จะโดดไปที่ G5 ต่ออะไรเงี้ยนะครับจะเห็นว่าพรเบรกครั้งเดียวเนี่ยสตรัคเจอร์มันเปลี่ยนไปแล้วก็เกิดไอเดียมากมายเลยถูกไหมครับซึ่งการเบรกเนี่ยมันไม่ได้สร้างความได้เปรียบแค่ฝั่งขาวนะครับจริงๆฝั่งดำก็ได้เปรียบด้วยเพราะมาเขาก็แอคทีฟขึ้นมาเหมือนกันควีนก็มีพื้นที่เล่นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องชั่งน้ำหนักดีๆนะว่าเบรกเสร็จปุ๊บเนี่ยใครได้เปรียบมากกว่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยแนวโน้มเกมมันจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับมาดูตัวอย่างนี้กันนะครับตอนนี้ขาวกับดำก็สูสีกันนะครับแต่ขาวเนี่ยเลือกที่จะเบรกนะครับโดยที่เดินพรไปที่ B5 นะครับท้าทายพร C6มูฟเนี้ยจากเกมสูสีเนี่ยทำให้ดำได้เปรียบมากเลยนะครับทำไมดำถึงได้เปรียบลองคิดดูก่อนก็ได้นะครับมูฟเนี้ยดำจะได้เปรียบเพราะว่าดำเนี่ยจะเอาพรกินเข้ามาเลยนะครับทำให้แบตเตอรี่แนว C เนี่ยถูกเปิดออกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพรเบรกเมื่อกี้เป็นเบรกที่แย่มากนะครับเพราะฉะนั้นในก่อนเบรกต้องคิดดีๆนะครับว่ามันดีหรือมันแย่ถ้าเบรกแล้วเกิด isolated พรอย่าง C3 เนี่ยก็จะทำให้ลำบากได้นะครับในอนาคตเรามาดูกันอีกสักตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกนะครับตอน end gameขาวก็ดำเนี่ยแมททีเรียลเท่ากันเลยนะครับแล้วคิงก็อยู่ไกลมากทีนี้ตาเนี้ยเป็นตาขาวเดินนะครับขาวควรเดินอะไรครับลองอยู่วิดีโอคิดดูได้นะครับมุมเนี้ยขาวควรเดินที่แน่เนี่ยไม่เดินคิงแน่ๆนะครับเพราะว่าเดินคิงมาเนี่ยดำก็เดินคิงมากันทันอยู่ดีสิ่งที่ขาวควรเดินก็คือพรตัวกลางนะครับเดินไปที่ B5 ไม่ว่าดำจะตอบโต้ยังไงเนี่ยขาวจะโปรโมทเป็นควีนได้แล้วก็จะชนะนะครับเป็นมูฟเดียวนะครับที่จะชนะได้สมมติว่าดำดันลงมานะครับขาวก็จะกินแล้วไปโปรโมทนะครับหรือถ้าสมมติว่าดำกินนะครับขาวสามารถดันพรขึ้นไปได้นะครับถ้าดำกินอีกขาวดันพรนะครับแต่ถ้าดำกินตัวซ้ายเนี่ยขาวก็กินตัวกลางนะครับก็จะโปรโมทได้ก่อนแล้วก็ชนะในกรณีที่พรตัวขวากินเข้ามาก็เหมือนกันนะครับขาวก็ดันพรตัวซ้ายเข้าไปยังไงขาวจะชนะนะครับโพซิชันนี้ตัวอย่างนี้ก็แถมให้เล็กๆน้อยๆนะครับสนุกดีเรามาสรุปกันหน่อยนะครับพรเบรกเนี่ยคือการดันพรขึ้นไปท้าทายพรคู่ต่อสู้นะครับเพื่อที่เราต้องการจะเปลี่ยนสตรัคเจอร์ของเกมมันมักใช้ในกรณีที่เกมเราตันหรือว่าเราอยากเปิดเกมแรกหรือเรามั่นใจว่าการเปลี่ยนสตรัคเจอร์ครั้งนั้นแล้วเราจะได้เปรียบซึ่งพรเบรกเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับสมมติว่าเราเบรกผิดเวลาเนี่ยเราจะทำให้คู่ต่อสู้ได้เปรียบมากกว่าเราก็ได้แต่ถ้าเราเบรกถูกเวลาเนี่ยเราก็อาจจะเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการดันพรขึ้นไปเนี่ยเป็นการเปลี่ยนสตรัคเจอร์ของเกมแบบถาวรทั้ง2ฝั่งนะครับควรพิจารณาให้ดีว่าฝั่งไหนได้เปรียบมากกว่าแล้วเบรกไปแล้วเนี่ยฝั่งไหนชิ้นแอคทีฟกว่าซึ่งถ้าเราประเมินสิ่งนี้ถูกเนี่ยเกมเราจะได้เปรียบคู่ต่อสู้มากๆเลยล่ะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องพรเบรกถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้หน่อยนะครับตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ